ไปบ้านกลางอยู่เอาที่ถนัดนะฮะถ้าเล่นใหม่ๆก็อยู่ข้างหลังกันก็ได้หลบแล้วพี่จ้องให้อยู่น้อยดูได้เอาไว้ได้ผมว่ายางดูอยู่เอ้ยโทษมองได้ฮะเจอใครยิงเลยตรงไหนครับเจอเห็นยิงเลยเห็นได้ยิงได้เลยบ้านยาวคนหนึ่ง
เลยครับ